สวัสดีครับก็อยู่กับรายการบีบาชแนลนะครับสวัสดีครับพวกผมนะครับเซอร์ไฟสตูดิโอกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้แล้วก็สบายนะครับวันนี้ผมก็จะมาฉลองนะครับเอาทีไปไหนนี่มีจอบ เอากับเล็กแล้วก็มีของในกล่องอยู่งั้นเหลือก็แบ่งกันหน่อยสิเอาเลยโอ้โหอันนี้ก็ฉลองสอบวันนี้เสร็จนะอะไรเนี่ยเพิ่งสอบเสร็จ Then he's coming allow you here what is มาให้ยังอย่าบัง you get up after you can now friend alright คุณต้องการขึ้นไปกับเพื่อนหรือไม่ yes แล้วก็ไม่รู้แล้วแม่แล้วมันเขียนว่า you can now mean travel อะไรเนี่ยมันบอกว่าคุณสามารถคุณสามารถมันให้บอกว่าสามารถอะไรกวดได้ไหมมันทำอย่างนี้มาว่าทำอะไรกวนมันถามว่าสามารถทำลายกวดได้ไหมได้แล้วนี่ล่ะได้แล้วไงโอ้โหทีนี่ไงที่มันบอกเขาลองบ่เฮ้ยเดี๋ยวนะจะลองไปหรือว่ามันไปดิมีบันไดดีกว่ากองครับมาครับยังในมีอะไรบ้างมีเหล็กโชมแล้วเราขึ้นไงมีบันไดขึ้นดีกว่าแล้วมันจะไปยังไงขุดแม่งเลยแกอย่าขุดยังเราต้องใช้มีที่นี่ไม่ได้ขุดเราต้องใช้สมองบ้างยังมีของอยู่ห้องอาจจะข้ามได้ไหมอาจจะข้ามไฟเช็คบึ้มแล้วเราก็จะได้ออกไงมันเป็นแมวแหกคุกอ่ะมาฮามีเล็กอยู่เลยอยู่อ่ะที่มีอันนั้นอ่ะสามารถทำไฟเช็คแล้วก็บึ้มแต่หาอาจจะนี้ของประตันมีอย่างพ่อเล็กอ่ะไฟเช็คอ่ะเอาไม่ข้ามเลยเดี๋ยวว่าขึ้นตัวเอาตัวมาขึ้นบนหมอเอาไปเดี๋ยวไปละไปเลยคิงบึ้มเด้อครับหนีก่อนมันคือบึ้มใช่แล้วบอกแล้วว่าคือบึ้มเฮ้ยเนี่ยแม่มันคือบึ้มแต่มันเป็นสำหรับเปื่อนนะบัดหนีเลยจุฬาเฮ้ยนอนมาตันใจเร็วเคออนไปโอ้มาให้บึ้มจริงๆนะครับไปได้แล้วแต่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เก็บมันคือแค่คุกแต่เก็บบล็อกใช่แล้วมันใช่แค่คุกจริงๆไงเอาขึ้นคนเดียวแล้วกันเดี๋ยวต่อไม่เป็นไรครับผมต่อได้ต่อขึ้นเองเลยแล้วกันเอานี่โอเคตกแย่งกันขึ้นมันให้ยังไงปริศนานะครับโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอเค let's get out of here before they see us เดี๋ยวมันแปลว่าใช่ let's get ออกไปจากที่นี่ก่อนคุณเห็นออกไปจากที่นี่ก่อนคุณเห็นเร็วเดี๋ยวจากคุณเนี่ยออกไปจากที่นี่ก่อนคุณเห็นเร็วดีแล้วออกไปแล้วจะไปทีก็ได้นะอะไรเดี๋ยวนี้โอเค that mutant over there look good มันบอกว่าจะมีสัตว์กลายพันธุ์มาไปกับโคดอีซี่แหละว่ะมันจะมองว่าจะมีสัตว์กลายพันธุ์ไหมมามีหรอกเนี่ยแล้วมันก็เขียนว่า you get แม่ความจริงแม่หัวไปไหนแม่จะมีมอนเตอร์ก่อนแน่นั่นแหละมอนเตอร์ยังมาเจ๊เกาะเนี่ยมาเจ๊เกาะอันเนี้ยมันบอกว่า you get แสดงว่าคนเยี่ยมเนี่ยพีทฟูนะคนเยี่ยมที่ซ่อนได้มันบอกในเนเวอร์นรกเนี่ยเหมือนอย่างเช่นเขาต้องบึ้มเห็นแล้วแม่มันน่าจะมีบอสอยู่แล้วแล้วเรามาเปิดแล้วมันก็เราสามารถแพ้มันเล่นง่ายได้ไปอย่างบอสมีเลยมันกดตัวเปิดที่หลังมันก็ไม่ได้หรอกเปิดยังleader light it up ขึ้นขมุนมันอาจจะบึ้มก็ได้แล้วเข้าไปในฮันไม่ได้เหมือนกันนะตามใจแล้วกันเอาตัวตก
เอาเฮ้ยบ้านมีแรงรถไฟด้วย มี มัน ร ก็ ถไฟ ขึ้นตำบลเตะๆเนี่ย มีรถไฟเหรอ บ้านเดียวๆลองบึ้มมออ่ะ อ้าว เฮ้ยบ้านขึ้นมาได้ ขึ้นแล้ว ช่วยด้วยเอ้ยตายบ้านตายว้าย เดี๋ยวลงไปพอนโอ้ เฮ้ย มันก็ บ้าน มีอย่างเลยอ่ะแล้วก็ไป เทเลพอร์ตแท้ครับ เฮ้ยคำสั่งยัง เทเลพอร์ตเหมือนกัน เลิกอะไร เฮ้ยตั้งจุดเกิดให้เปิดมอว่ะ เออ ตั้งจุดเกิดที่ เปิ้ล นี่ เปิ้ล อะ เปิ้ลเปิ้ล เฮ้ยตัวต้องเซตบล็อกอะจื้อมันอะ สปอน เซต เป็นบล็อกกันเหรอ เซตเวิลด์สปอนโอ้บ้านมันอยู่แล้วมันขึ้นไม่ได้ ยังมันโล่นหนีเลยวะอันนี้เราซับซ้ำช่วง อ้าว อ๋อ เฮ้ย นี่เป็นไง เดี๋ยวนะ อ๋อเอาแล้ว เราสกิป กดเลยเหรอ เดี๋ยวยังมาครบแล้วก็ตามด้วยจื้อเปิ่น แล้วก็เปิ้ล แล้วก็ x y z อีกอย่างในสปอนพิงค์อีแล้วก็หัว เจออะไรวะ เฮ้ยบีบ้านสปอน สปอน เอ้า คิงมาสปอน อ้าว คิงโล่นมาเลยดีกว่านะ เส้นเนี่ยเส้นสปอนพิงค์ก็ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่ เดี๋ยวได้ตัดสคริปต์แป๊บ เดี๋ยวเอ้าโอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับโอ้กำลังเดินทางมาแล้ว กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมโดนบึ้มไป แล้วก็ให้คุณมาคิวเรียกไก่แต่ไม่เกิด ไปลุย ผมต้องเอาของให้คุณครับของหายไปไหนครับ มีเนี่ย เอามาเลยครับ เอาไฟแช็ก อะไรเนี่ยเดี๋ยวโอเค we need to get off ไปแล้ว as we ลุยเลย เดี๋ยว โอ้ยเกือบเข้าแล้ว leader is an o science lab เฮ้ยไอ้ยันแลบนักวิแลบวิทยาศาสตร์มาเขียน ไปเด้อเข้าไปนะให้เข้าไปได้เลยก่อน เข้าไปเลย มาเอาอ่ะ ไปเลย จะอันนี้เอาเข้าไปแล้ว มันบอกว่า โอ้ คุณเข้าไปแล้วคุณยังไม่ได้กลับออกมาอีก ฮะเฮ้ยมาเลยเคน เฮ้ยอยู่ได้เพิ่นเปรย์บอกว่ามันบอกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนมันมีประตูอะแต่เราเปิดไม่ได้ทำไงดี ไฟแช็กกูเหรอ เอาไฟแช็กเผาอ่ะ เอาไฟแช็กมา อ๋อมันเปิดไปได้ยังไงดี มันบอกมันก็มันเป็นแลบนักวิทยาศาสตร์อ่ะ ก็เนี่ยมันมีห้องสมุดด้วย กูเดียวนะมันเขียน แล้ นะ วมันก็จะมีไอ้กระบอก เนี่ย นี้นะฮะ นี่คือเรื่องอย่างเนี้ย you what up ต้อง there ดูตรงนี้อ่ะต้องมาดูฮะเนี่ยเป็นกระโดดอ่ะ แลบนักวิท ไป่ะ ยาศาสตร์ เดินไปต่อเฮ้ยมีอะไรอย่างให้เปิดสวิตช์เปิดกดละอ้าวไม่มีเสียงน้ำด้วยอะเฮ้ยอันนี้คือยังอ้าวมาอย่างเลย อุ้ยนี่กันเนี่ย เฮ้ยอะไรน่ะ ไอ้ยังเนี่ยบ้าถึงกระโด เฮ้ย ด เขียน อะ ถ้าเจอเนี่ยมาอ่านกันมา ฮะ อ่านกัน ตก อันอย่างซิกเองหัว นี่สิไหน S I X ไหน เนี่ย ไหน เนี่ย ซิกไหนเนี่ย S I X ไม่หรอ Yeah you should have a total of 6 y in this room คุณควรจะมีtotal 6 ขณะที่อยู่ในห้องนี้ จะมันเคนปะลุยปะ เดี๋ยวเนาะ เธอกระโดดอ่ะ เฮ้ยมันต้องใช้กุญแจเปิดนะมันบอกอะต้องใช้กุญแจเปิด เรื่องเขาก็ต้องไปเอาไง เออ อัน เนี่ย นี้อย่างเนี้ย ในนี้ ไปเหรอไป ปะ เอ้ยนี่มันบอกห้องเลี้ยวนะเซฟจุดเกิดอะเอ้ยเซฟจุดเกิดได้นอน เฮ้ยได้อ่ะเอาให้นอนไม่ ตัด ได้ สคริปต์นะครับรอถึงตอนเช้า รับแล้วมาแล้วปะ กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้สปอนไว้ที่ห้ารหัสอันนี้มันห้าไตมันจะอยู่ตรงหันน่ะ เราต้องกระโดดกันเนี่ยกระโดดไปกระโดดแล้วแหละเฮ้ยแล้วมันมีทางขึ้นอะไปเนอะ ไปได้ โอ้ตะกี้อ๋อมันมาดูความจริงวิลาวาแล้วเปิดแหนมดิกอะ เพื่อนน้ำตรงไหนวะ ไอ้ที่มันมีเสียงแหนมอะโต๊ะอุ้ย ขึ้นได้เหรอ ขึ้นแน่เนี่ยมีทางขึ้น เอ๊ะโทรผมแล้วมันใช่ เอื้ ยาก อเอ้า มันขึ้นไม่ได้หรือเปล่า ทาซิกิบอกว่ามาเอามันเจ้าคนเจอแล้วว่ะโกงตกซึ่งในครั้งเลย มาแล้วได้แล้ว โกงมั่งละปลาเคนลุยปะ เรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวอ่านไปก่อน โอ้มีขนมปังเอาไม่หมดเลย Happiness edit เคนแบ่ง16เกินของ16คืออย่าง ฮะ เกินของ16คือ14มั้งอ่ะเฮ้ย เหมือนจะสิบเอ้ยมันมีเท่าไหร่อ่ะ 16ขนมปังเอาไปโอ้ยเหี้ย 8อ่ะ8 16 8 บวก 8 เป็น 16ไม่ละ เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าอย่างเนี้ยนี่อะมีเปิด เขาก็ไปเอาอันเนี้ยไปเปิดอ่ะเนี่ยมันมีกุญแจเนี่ย โอ้ไม่ ใครเนี่ย ไง ไม่ใช่มันไม่ ขี้อ่ะ ขี้ เฮ้ยมัน ขี้ บอก ไป ว่า ละเนี่ย โอ้ KEY ไปเปิดเลยเอาไปเปิดเลย ไป เฮ้ยมันเป็นด้านพิศนาทำที่มันมีนะ อืม กระโดดไปดีกว่า ตามใจแล้วไปละเราใช้โกงเอานะครับเอาเด้อเปิดแล้วเคนปะนวลมืดโอ้ยมันมีเห็มอันอ่ะ ดิ เออ ที่ต้องเปิดอ่ะ ดูเนี่ย โอ้มันพอดีมันมีสวิตช์เอฟคุณแม่แล้วก็มีมัน ดูว่ามันเฮือ